สวัสดีครับเคนนี่ไทยคุกแอนด์ทาวเวลมาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับวันนี้มาในเมนูขนมหวานนะครับในเมนูข้าวเหนียวมะม่วง3สีนะครับเมนูง่ายๆทานได้อร่อยฟินในสไตล์ต่างแดนนะครับเพื่อนๆไปรับชมขั้นตอนพร้อมวัตถุดิบในการทำง่ายๆกันเลยนะครับครับอันดับแรกนะครับเราจะนำข้าวเหนียวไปแช่น้ำนะครับอาจจะแช่ข้ามคืนก็ได้หรือถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำข้าวเหนียวไปนึ่งให้สุกนะครับเพื่อนๆระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกนะครับเราก็จะทำน้ำกะทินะครับใส่กะทิลงไปนะครับเพื่อนๆกวนให้กะทิเขาเคี่ยวให้กะทิเขาแตกตัวนะครับเพื่อนๆจนเข้ากันดีนะครับเติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆใส่น้ำตาลลงไปสามารถเติมเพิ่มความหวานได้นะครับเพื่อนๆตามใจชอบเลยนะครับใครชอบทานหวานอาจจะใช้น้ำตาลปี๊บแทนก็ได้นะครับแต่น้องเคนนี่ไม่ทานหวานมากหรือใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้ครับหลังจากนั้นเราจะเตรียมภาชนะที่นะครับเพื่อที่จะใส่น้ำกะทิที่เรากวนเรียบร้อยลงไปนะครับเราจะเตรียมการทำข้าวเหนียวมูนนะครับ3สีนะครับจริงๆแล้วเราจะมีน้ำจากสีจากธรรมชาตินะครับแต่น้องเคนนี่ใช้สีจากซื้อมานะครับเราไม่มีใบเตยนะครับใช้เป็นสีเขียวแทนถ้ามีใบเตยก็ใช้เป็นสีใช้น้ำใบเตยได้นะครับน้องเคนนี่ใช้ของเฮมเบอรี่นะครับเขาจะออกเป็นสีม่วงคล้ายๆดอกอัญชันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำกะทิหลังจากข้าวเหนียวสุกแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะต้องใส่ข้าวเหนียวลงไปตอนข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเขาจะได้ดูดซึมน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ได้ดีนะครับเพื่อนๆใส่ตอนนึ่งสุกๆร้อนๆเลยนะครับใส่ลงไปครับกวนเขาให้เข้ากันดีนะครับเพื่อนๆครับหลังจากนั้นเราจะนำไปพักไว้นะครับประมาณชั่วโมงนะครับจนเขาจนข้าวเหนียวนั้นดูดซึมน้ำกะทิแล้วขึ้นตัวนะครับจนไม่แฉะนะครับเพื่อนๆครับเรียบร้อยนะครับหลังจากผ่านไป1ชั่วโมงนะครับสังเกตว่าข้าวเหนียวซึมเข้าไปน้ำกะทิซึมเข้าไปในตัวข้าวเหนียวนะครับเพื่อนๆเมนูนี้ทำง่ายๆนะครับสไตล์ต่างแดนสามารถทำทานได้นะครับเรียบร้อยนะครับพักส่วนนี้ไว้เราจะทำการหั่นมะม่วงนะครับน้องเคนนี่ไม่มีมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับพอดีเป็นมะม่วงที่เขาขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับน้องเคนนี่ก็นำมาเก็บไว้ให้เขาสุกงอมนะครับจะได้หอมๆนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเสิร์ฟเลยนะครับ3สีครับข้าวเหนียวมูน3สีนะครับข้าวเหนียวมะม่วง3สีง่ายๆนะครับโรยด้วยน้ำกะทินะครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับเมนูนี้โรยงาลงไปด้านบนนะครับพร้อมเสิร์ฟครับเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วง3สีง่ายๆสไตล์ต่างแดนนะครับ
Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Hope to see you again next video. Please subscribe for more Kenny Thai Cook and Traveler. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen น้องเคนนี่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ say goodbye ครับผม